ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน400 ปีมรณกรรมเชคสเปียร์วิจารณ์และสรรสร้างค่ะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากมายขนาดนี้นะคะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะท่านทุกท่านคงจะทราบจะได้ยินชื่อกวีเอกท่านนี้บ้างนะคะว่าเป็นกวีที่มีความสำคัญแล้วก็ยังคงในแบบเรียนวิชาววรรณคดีอังกฤษทุกที่นะคะไม่ใช่แค่ในอังกฤษหรือในอเมริกาทุกที่ทั่วโลกถ้าเกิดมีการสอนวรรณคดีอังกฤษในเชคสเปียร์ก็จะเป็นชื่อที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะเราจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเป็นงานที่ต้องการจะรำลึกถึงช่วงเวลาครบ400 ปีที่เชคสเปียร์ได้จากโลกนี้ไปนะคะแต่ว่าช่วงเวลาผ่านมาแล้วถึง400 ปีผลงานของเขาเนี่ยก็ยังเป็นที่จดจำยังถูกผลิตซ้ำยังถูกดัดแปลงสร้างใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ทางสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีอังกฤษภาควิชาประวัติศาสตร์ปรัชญาและวรรณคดีอังกฤษคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีความตั้งใจที่จะให้สาธารณชนนะคะบุคคลภายนอกแล้วก็นักศึกษาเข้ารับชมแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับกวีผู้นี้นะคะโดยที่งานของเราจะเริ่มจากการพูดโดยอาจารย์เจฟฟรีย์ เครเมอร์ด้านนี้นะคะอาจารย์จะพูดถึงบทประวัติศาสตร์การละครในสมัยนั้นในสมัยเชคสเปียร์นะคะที่เราเรียกว่าสมัยอลิซาเบธันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเขาเล่นละครกันแบบไหนนะคะแล้วตามมาด้วยการแนะนำตัวละครที่เราเรียกว่าฟูนะคะซึ่งอาจารย์บางท่านได้แปลชื่อนี้ไว้ว่าตลกโง่นะคะซึ่งเป็นตัวละครที่มีอยู่ในหลายๆเรื่องของเชคสเปียร์เนี่ยนะคะว่าตลกโง่มีฟังก์ชันอะไรนะคะมีหน้าที่อะไรในบทละครของเชคสเปียร์นะคะโดยที่ตัวอย่างจะยกมาก็คือเรื่องเวลไนท์หรือหรรษาราตรีนะคะโดยอาจารย์ชราภรณ์หนังสือนะคะท่านนี้นะคะหัวข้อถัดไปก็จะเป็นการพูดถึงวิชาที่3นะคะบทละครที่มีชื่อเสียงมากๆและเป็นตัวละครที่เป็นที่จดจำตัวละครนะคะดาราดังๆอย่างเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบทช์หรือว่าเซอร์เอียน แมคลก็เคยรับบทนี้มาแล้วนะคะอาจารย์แคนรอดแมคลจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับตัวละครเรื่องนี้นะคะปิดท้ายด้วยอาจารย์รัชโนเศษนะคะอาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแมคเบธนะคะซึ่งเป็นละครที่ชื่อดังแล้วก็เพิ่งมีการนำมาอัดเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะหลังจากนั้นเราก็จะให้ได้รับชมการแสดงของนักศึกษานะคะจากบทละครทั้ง3เรื่องที่กล่าวไปแล้วนั่นคือ12 Nights หรือหรรษาราตรีแมคเบธแล้วก็เรื่องวิชาที่3นะคะโดยที่เราจะเปลี่ยนวิธีการชมละครก็คือหลังจากที่ฟังเสวนาเสร็จแล้วนะคะก็ให้หันเก้าอี้นะคะไปด้านนี้นะคะเราจะเปลี่ยนด้านนี้นะคะโอเคค่ะ and so let's start the talk with อาจารย์ Jeffrey Kramer's historical background about Elizabethan theatre please expecting me to break any cultural or academic ground here. It's going to be summary on some of the interesting facts of history that led to Shakespeare becoming Shakespeare.
in the ancient world of the Greeks and Romans, theater was both a highly prestigious cultural institution and an enormously popular one. The names of the great playwrights, some of whom you've heard, Sophocles, Aeschylus, Euripides, these represented high culture for the literate people of the Roman Empire. And thousands of people went to the theater. The Romans built these great theaters everywhere they went, from Spain in the west to the one you're looking at now, Jordan, at the eastern frontier of the Roman Empire. These theaters held thousands of people. They were larger in capacity than anything that was built in Europe until the 19th century. So it's rather strange to think that after the fall of the Roman Empire, for the next 1,000 years or so, theater basically disappeared. The plays, or some of them, were preserved on the page, and young William Shakespeare would have read some of them at Stratford Grammar School, probably when he was 12 years old or so. We know that he read Plautus, for example, the Latin playwright, because one of his earliest plays, The Comedy of Errors, is basically a shameless rip-off of Plautus's comedy, The Anatomus Brothers. But as for public performance, that was only beginning to come back to London, at least, at the time that Shakespeare was growing up. And Shakespeare would have seen these performances not in a theater like this one, but one more like this. The traveling companies, which were based in London, after the season was over, would go around the country on horse and carriage, taking the stage, the clothes, the props with them as they went from town to town. And they would find an inn, hotel of the Middle Ages Renaissance, and set up their stage in the courtyard, the inn yard. In the old days, what would happen would be that the players would put on the performance, and then, like street performers today, they would pass the hat and ask for contributions. If you like this play, please show your appreciation by tossing a few coins. Now, this creates a problem in Elizabethan society, because Elizabethan society is very hierarchical, and there are roles assigned for everybody. I'm not sure if you could read them, but going from royalty, nobility, to gentry, to citizen, the lowest class, the presumed criminal classes, are vagrants and beggars. And if you are making your money by passing the hat around and asking for contributions, then technically speaking, in Elizabethan terms, you are a beggar. And Elizabethan society is not very friendly towards beggars. So a different system was instituted. Under Elizabeth, who was herself very fond of the theater, a theater company could escape from the scandal of begging by becoming the servants of some patron. Most famously, in Shakespeare's case, the theater company he is associated with was originally called the Lord Chamberlain's Men. Now, to be called so-and-so's men means you are officially the household servants, like the cooks and the butlers and so on. And the fiction that was used in Elizabethan times was that all these public performances were only rehearsals
because the real job of the Lord Chamberlain's men, or the Queen's men, or the Lord Admiral's men, or any of these other companies that proliferated in this time, their real job was to put on a performance for their patron. And they kept up this fiction officially by doing a performance at least once a year just for the Lord Chamberlain or the Lord Admiral or whoever. So by doing so, the actors of these theater companies climbed the social scale all the way from beggar to servant. To put it another way, this was not a very prestigious occupation. It's not something that a well-to-do merchant like Shakespeare's father John, his father belonged to this class, the citizens, the merchant class, would have liked to see his son take up, because this is a decline in social status. But nevertheless, Shakespeare must have somehow become so fascinated with the theater that he decided to make it his life. The plays that young Shakespeare would have seen in stages like this in a Stratford Inn would not have had much resemblance to Sophocles. They would have been plays like Cambyses' King of Persia, which is a play which is only read today by specialists in Renaissance literature and which is never, ever performed because it's horrible. It's a play in which the king, the central character, likes to shoot children through the chest and pull out their heart and display it on stage to the accompaniment of some really, really rotten poetry. Any Thai soap opera episode that you've ever seen would be like Sophocles compared to this play. But nevertheless, the Elizabethan audiences couldn't get enough of this. And I think that we have to give the credit not to the writers, but just to the experience of theater itself, that this was something irresistible, fascinating, to watch people take on the role of an ancient Persian, put on the costume, and act out the lines. This is magnetic. You might compare it to the first movies, moving pictures, the silent films that came out in the late 19th century, which were stories like train coming into a station. And the plot of this movie was a train comes into a station, the end. But people went to the theaters nonetheless because there's something eye-opening about this experience of seeing this imitation of life in this odd new form. So somehow or other, Shakespeare catches the theater bug. What do you do if you are a bright young lad in the Midlands of England and you want to pursue the theater? Well, today, of course, there are thousands of bright young lads and ladies who just need to find train fare, basically, come down, put your name in for an audition. Well, it's more complicated and more difficult than that, but for Shakespeare it would have been an enormously difficult undertaking. Today you can get from Stratford to London in 2 hours by train. In Shakespeare's time, at least 3 days on horseback, taking the risk, of course, that your horse will get sick or injure itself,
and there is no Avis Rent-A-Horse which will replace it. So, what does Shakespeare do? We don't know. We know that he was married in 1585, and we know that he was already in London writing and acting in 1592. So sometime between these dates, he makes his way to London. And considering how difficult it would have been to do so on his own, on horseback, it seems almost certain that what he did was he latched on to one of those traveling companies that went around England and stopped here and there in Stratford. And the story which seems most appealing, and perhaps even most probable, is this one. We know that in 1587, when Shakespeare is 23 years old, a traveling company called the Queen's Men makes a stop in Stratford. And we also know that one of the actors in that company got drunk, got into a fight, and got thrown in jail. We may speculate then on what happened next. That the desperate theater company owner made a speech in the inn yard the night before the first performance and said, "We need an actor. Is there anybody here who wants to take a try at joining our company? And maybe if you're good enough, we'll take you with us." And young William Shakespeare raises his hand. And the rest is history. They make their way back to London, where there are permanent theaters. But these theaters are not in the center of the city. I don't know if any of you really know London geography. This is the Tower of London. This is St. Paul's Cathedral. And you can see this dark line, which is the old wall of London, and which demarcates what's the old city. And much like today, in the 18th century, Bangkok Krung Thep consisted of Rattanakosin Sin, and now we have a much larger area that we call Krung Thep. So similarly, we now think of all of this as London, but in these days, this is the city of London in Shakespeare's time. And not sure if you can read them, but the old theaters are here and here and here and here. And none of them are in the city, because the city is dominated by the Puritans, and they do not like theater. So the theaters have to be built around the edges. And here's the Globe Theatre, which was made famous by Shakespeare's company. It's an easy walk across London Bridge, or you can take a ferry, but officially it's not part of London, because the theatre is still a rather disreputable institution. So Shakespeare would have begun as more or less a freelance writer, actor, before becoming a permanent partner with the Lord Chamberlain's men. And he would have acted and written for a theatre that looked something like this. This is what's called a thrust stage. That is, the stage is surrounded by the audience, as opposed to the more familiar kind of theater that you've probably been to, which is called a proscenium stage. A proscenium stage, essentially, is the box. Behind this curtain are 3 walls, and when the curtain is raised, you in the audience peer through this transparent 4th wall
to the action. But that's not the way that Shakespeare's theater worked. Shakespeare's theater looked more like this. This is the New Globe Theatre. If you're ever in London, you must go to it. And it is a reproduction, according to the best scholarship and history available, of what Shakespeare's Globe Theatre would have looked like. And as you can see, you have the audience all around the stage, and this is the main acting part, but then there's also an upper acting area. And you can, let's see, 5 points to anybody who can tell me which famous Shakespeare scene would have used this upper area. It would have been a balcony. Did anybody recall that? Of course, in Romeo and Juliet, this would have been the balcony where Juliet sighs, and Romeo would have climbed a rope sort of like this one to get up. I don't really know what play this is or who these people are. Now, here's the thing about a theater like the Globe or any kind of thrust stage. You do not have a curtain, which means you cannot change scenery the way you do in a typical modern performance, which means there is very little really in the way of scenery and heavy stage props. An exception is, for example, in Macbeth, there's a table for the banquet at which Banquo makes his entrance. That's about the most heavy and significant piece of stage furniture that you would find in Shakespeare's time. You don't have a sort of painted backdrop as you do in modern theaters, which has a forest or a river or a castle or whatever the scene is supposed to be. And if you are an actor who's killed on stage, they cannot drop the curtain and let the actor move off. He's got to find somebody among the players who will carry him off. Now, these all seem like disadvantages compared to the modern realistic stage with its realistic sets, but Shakespeare took advantage of it. The bareness of the stage became a way of stimulating the audience's imagination. Now, sometimes this is a simple sort of thing, as in Macbeth, when somebody says, "Bring me some light here," that means the audience says to themselves, "Ah, it must be nighttime," and you adjust your imagination accordingly. Or in Twelfth Night, where the character says, "This is Illyria, lady," the audience, "Ah, now I know where we are." And this offers a great deal of freedom. Freedom, for example, from the kinds of dramatic rules which dominated the ancient theater of Greece and Rome. Shakespeare's theater does not observe the so-called unities of time and place. You will find scenes set in different countries, sometimes even in different years, as in The Winter's Tale. But perhaps most significantly, the bare stage encourages the spectator to attend to the words rather than to the scenery. For most of modern European theater history, the aim of theater productions was to produce as realistic a set
behind the curtain as was possible. As the century turned, and later, more and more producers have found themselves returning to the principles of the lighter stage. George Bernard Shaw, who was a theater critic before he was a dramatist himself, once observed around 1890 that an amateur production of Shakespeare's Tempest, with essentially no scenery, produced a much more powerful impression of a ship at sea in the opening scene than a professional production with a big wooden claptrap and a rolling sea wave behind it. And Shaw said that when you see the so-called realistic production, there's nothing in the world that will convince you that this is actually the sea and a ship. But just hearing the words of the speakers in The Tempest, what care these roarers for the name of king? You are suddenly in a storm at sea. And Shakespeare himself recognizes this, and most famously perhaps in the prologue to the play Henry V, he has his chorus directly address this. Down this cockpit roams the vasty fields of France, all may be crammed within this wooden ode, the very casks that did affright the air at Agincourt. Oh, pardon me. And let us decipher this great account on your imaginary forces, what is your thoughts, and now must deck our kings, carry them here and there, jumping all times, turning the accomplishment of many years into an hour. In part, you can see that this is a kind of declaration of independence from Aristotle's rules. The action will jump from one country to another, from one time to another. It will compress the action of years within the 2 hours of stagecraft. It appears at first like it's an apology. We are terribly sorry that we cannot present anything that is realistic. This wooden O, which is the way that the theater was often referred to, it's a circular audience chamber, can't contain the action. But on your imaginary forces let us work. Let us use the power of your imaginations. For 'tis your thoughts that now must deck our kings. And in the superficial reading, what he's saying is, unfortunately, we don't have a real king with us, so you'll have to supply the kingship qualities. However, beneath this suggestion, there's another one, which is made very consistently by Shakespeare throughout his career. And that is not just that the theater is a poor substitute for reality, but rather almost the reverse of this, that reality operates by the rules of the theater. That even the kings are able to be kings, are able to maintain our loyalties because we deck them with our thoughts. We supply the sanctity of monarchy. And this is something that Shakespeare presents very explicitly in plays like Richard II and King Lear, where the kings themselves refer to themselves as actors playing a part. So, for Shakespeare, the theater is not just a place of illusion, it's a kind of symbolic representation of the world, and moreover, as Shakespeare famously declared, all the world's a stage.
So, and with that in mind, do be generous with your thoughts and your imaginations when our players here present their stories. Let's begin with อาจารย์แคมรอนนะครับsorry let's begin with อาจารย์สกาพรideas about form in ฟังเรื่องตัวเราในสาราตรีกันค่ะอาจจะต้องสวิชเปลี่ยนภาษานิดนึงนะคะเนื่องจากก็ไม่ใช่ native speaker เขาพูดเป็นภาษาไทยแล้วนะคะอาจจะถนัดกว่านะคะทีนี้ที่พอดีมีไฟล์วิดีโอด้วยแล้วจะไป ไม่พอดีเลยแต่อย่างนี้เห็นชัดดีใช่ไหมคะโอเคค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็อาจจะเป็นไอเดียเริ่มต้นแบบอาจารย์เจฟนะคะเนื่องจากตอนที่ดับมาพูดในงานนี้นะคะอาจารย์นิ้งก็บอกคร่าวๆว่าอยากจะให้เป็นลักษณะ introduction นะคะก็เลยอาจจะต้องขอโทษอาจารย์หลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะอาจจะไม่ได้มีไอเดียใหม่ๆหรืออะไรอย่างนี้มานำเสนอนะคะก็อาจจะต้องขอโทษที่ตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้อันดับแรกนะคะจะขอเริ่มต้นเล่าที่ประวัติคร่าวๆนะคะแล้วก็เรื่องย่อของ 12 Night ก่อนนะคะว่า 12 Night เนี่ยคืออะไรนะคะเป็นอย่างไรแล้วก็ในวัน 12 Night เนี่ยหรือรวมถึงเรื่องของ 12 Night ของเชคสเปียร์เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องนะคะในส่วนประวัติของการในส่วนประวัติการประพันธ์ของ 12 Night เนี่ยนะคะเชื่อว่าเชคสเปียร์เนี่ยน่าจะเขียน 12 Night ราวๆปี 1601 หรือ 1602 นะคะซึ่งถูกจัดว่าเป็นละครคอมเมดี้นะคะหรือโศกนาฏกรรมก็คือละครที่จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนั่นเองแล้วก็ตลกมากกันในเรื่องนี้นะคะทีนี้
นักวิชาการก็เชื่อว่าเชคสเปียร์เนี่ยประพันธ์เรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงเป็นการสมตัวในเทศกาลเวิลด์ไนท์นะคะทีนี้เราเริ่มจากการมาทำความรู้จักเวิลด์ไนท์ในฐานะเทศกาลกันบ้างดีกว่านะคะคือหลายๆคนเนี่ยพอเห็นคำว่า12 Night ของเรื่องซึ่งจริงๆตอนนี้เทศกาลอันนี้มันไม่ได้มีการเฉลิมฉลองกันแล้วนะคะในโลกไหนก็ตามนะคะทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า12 Night เนี่ยเป็นเทศกาลอะไรนะคะแล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะคะจริงๆแล้วเทศกาล12 Night เนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนะคะในสมัยElizabethanที่มีการตกทอดกันตั้งแต่ยุคกลางซึ่งก็มักจะฉลองกันในประมาณวันที่5หรือวันที่6 มกราคมนะคะซึ่งก็คือวันที่12นับจากวันคริสต์มาสนั่นเองก็คือเห็นชื่อ12 Night นะคะเทศกาลนี้เนี่ยเป็นการฉลองอย่างสนุกสนานเต็มที่เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลวันหยุดช่วงฤดูหนาวนะคะก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องกลับไปสู่สภาพเดิมโดยในวันนี้เนี่ยจะมีการอบขนมเค้กกันนะคะแล้วก็แบ่งกันทานนะคะแล้วถ้าใครได้เค้กก้อนที่มีถั่วอยู่ข้างในเนี่ยก็จะได้เป็นหลอดแบบมิชรูนะคะอันนี้ก็คือรูปเค้กเนี่ยนะคะมันจะเป็นเค้กลักษณะกลมๆนะคะแล้วก็แบ่งกันทานนะคะก็จะได้ถ้าคนที่ได้เค้กก้อนที่มีถั่วอยู่ข้างในเนี่ยก็จะได้เป็นหลอดแบบมิชรูซึ่งก็จะมีหน้าที่เป็นผู้นำการเฉลิมฉลองแห่งความโง่เขลานะคะหรือ Feast of Fools นั่นเองโดยในวันนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยจะทำตัวไร้สาระโง่เง่าแล้วก็ดื่มกินได้เต็มที่เลยนะคะโดยความที่เป็น Feast of Fools เนี่ยวันในงานวันนี้นะคะระบบระเบียบและชนชั้นในสังคมเนี่ยก็จะกลับตาลปัดกันไปหมดเลยนะคะเจ้าขุนมูลนายเนี่ยอาจจะอนุญาตให้บ่าวไพร่ในบ้านใช้เสื้อผ้าของตนเองแล้วก็ทำตัวเป็นเจ้านายได้นะคะโดยมีเจ้านายตัวจริงเป็นคนรับใช้ด้วยก็ได้ในบางทีนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนกับการเล่นละครนะคะเราท่าทางหรือชนชั้นล่างทั้งหลายนะคะก็สามารถสวมบทบาทเป็นผู้มีอำนาจในสังคมได้โดยที่จะไม่ถูกเอาผิดใดๆเลยนะคะแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆเราก็ทำเพื่อความขำขันเท่านั้นนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันหนึ่งเนี่ยลำดับชนชั้นในสังคมเนี่ยก็กลับไปที่เดิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ทุกคนก็จะพยายามสนุกกันอย่างเต็มที่นะคะซึ่งจากที่เล่ามานี้เนี่ยค่ะจะดูกันจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างของบทละครเรื่อง12 Nightเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับขนบของการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้มากเลยทีเดียวนะคะทีนี้เราเริ่มมาดูกันก่อนว่าเรื่องของ12 Nightเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยก็ถูกเรียกว่าเป็น Play of Follies อันนี้ก็คือรูปของ Peste ซึ่งก็คือตัวฟูใน12 Night นะคะเป็น Play of Follies นะคะซึ่งความหมายพื้นฐานของ Follies เนี่ยจากอันนี้เอามาจาก Robert H. Bell นะคะที่เขียนหนังสือเรื่อง The Great State of Fools นะคะบอกว่าความหมายพื้นฐานของความโง่เขลาเนี่ยก็คือการขาดเหตุผลการจนปัญญาหรือไร้ความเข้าใจนะคะจึงนำไปสู่ความผิดพลาดการรับรู้ที่คลาดเคลื่อนและความสับสนซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในเรื่องของ12 Night เช่นกันนะคะนอกจากนี้เนี่ย C.L. Barber เนี่ยก็ยังได้กล่าวถึงความคล้ายคลึงกันนะคะระหว่างการเฉลิมฉลองนะคะหรือ Spirit of Festivities และละครโศกนาฏกรรมนะคะหรือละครคอมเมดี้เนี่ยว่าเป็นเทศกาลวันหยุดเหล่านี้นะคะและละครโศกนาฏกรรมล้วนเป็นการแสดงออกถึงแบบแผนวัฒนธรรมแบบเดียวกันนะคะซึ่งก็คือวิถีทางที่มนุษย์เนี่ยใช้ในการจัดการกับชีวิตประจำวันของตัวเองเพราะความรู้สึกของการเฉลิมฉลองความสนุกสนานแล้วก็ความโง่เขลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทั้งละครโศกนาฏกรรมแล้วก็การเฉลิมฉลองเนี่ยมีร่วมกันแล้วความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้มนุษย์เนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายในช่วงคราวนะคะโดยแบบแผนวัฒนธรรมที่ C.L. Barber กล่าวถึงเนี่ยก็คือการปลดปล่อยนะคะอย่างเช่นเวลาเราไปงานเลี้ยงทั้งหลายเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะปลดปล่อยใช่ไหมคะเราอาจจะดื่มกินอย่างเต็มที่นะคะซึ่งก็อาจจะกระทำผ่านความเกินพอดีนะคะเช่นเวลาเราเมามากๆนะคะหรือการเหยียดหยามหรือการถูกใช้เป็นเครื่องมือเราอาจจะเมาแล้วเราก็อาจจะอยากด่าเพื่อนขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าบางทีก็เกิดจาก subversion หรือการหักล้างไอเดียบางอย่างนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ฟูมักจะทำนะคะทีนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะมันเป็นกระบวนการเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้หยุดพักจากชีวิตจริงในสังคมนะคะที่ต้องควบคุมความประพฤติของตนเองแล้วก็รักษา
ระเบียบแบบแผนอยู่มากมายนะคะเทศกาลรื่นเริงและละครโศกนาฏกรรมที่สามารถมีเรื่องโอโลนวุ่นวายเหล่านี้นะคะที่เกิดขึ้นโดยไม่กระทบต่อโลกความเป็นจริงของสังคมเนี่ยก็จะทำให้มนุษย์สามารถคลายความตึงเครียดที่อยู่ในระบบระเบียบของสังคมในชั่วคราวนะคะเพื่อในอันหนึ่งก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะกลับเข้าไปถูกควบคุมโดยระบบระเบียบเหล่านั้นอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของคนดูเนี่ยการไปดูละครหรือมีส่วนร่วมในละครโขนไนหรือละครโศกนาฏกรรมนะคะก็เป็นหนึ่งในวิธีการปลดปล่อยหรือปลดเปลื้องความตึงเครียดของชีวิตประจำวันได้แบบหนึ่งเช่นเดียวกับการเฉลิมฉลองในปีสักครู่นะคะซึ่งแพทเทิร์นเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็จะเกิดขึ้นให้เห็นได้ชัดในหลายตอนของบทละครเรื่องนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงแพทเทิร์นเหล่านี้เราอาจจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องพล็อตของเพลนายกันนิดหน่อยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเนื้อเรื่องหลักหรือเมนพล็อตเนี่ยก็คล้ายๆกับทัดดาวอุษยานะคะคือเมนพล็อตหลักเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็การผิดฝาผิดตัวของพระนางสองคู่นะคะก็คือดูออซิโนแห่งอิลิเลียนะคะที่ตกหลุมรักคุณหญิงโอลิเวียนะคะที่ตกหลุมรักคุณหญิงโอลิเวียนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เห็นคุณหญิงโอลิเวียในเวอร์ชันศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะซึ่งตกหลุมรักคุณหญิงโอลิเวียอย่างหัวปากหัวปั๊มนะคะแต่คุณหญิงโอลิเวียเนี่ยที่เพิ่งจะเสียพี่ชายไปเนี่ยก็อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจมากและไม่ยอมรับรักดูออซิโนนะคะอีกทั้งยังจะขอไว้ทุนให้กับพี่ชายของตัวเองถึง7 ปีเราคิดว่าเราจะทำได้ไหมคะไว้ทุนถึง7 ปีนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยไวโอล่านะคะผู้ซึ่งรอดชีวิตจากเรือล่มแล้วก็เข้าใจว่าเซบาสเตียนที่เป็นพี่ชายฝาแฝดของตัวเองเนี่ยได้ตายไปในพายุกลางทะเลแล้วนะคะก็ตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชายนะคะจริงๆในต้นเรื่องนี่เห็นว่าเป็นขันทีด้วยซ้ำไปนะคะชื่อเซซาริโอมารับใช้ดูออซิโนนะคะดูออซิโนก็คือคนนี้นะคะซึ่งออซิโนเนี่ยก็ได้ให้เซซาริโอเนี่ยทำหน้าที่เป็นท่อสื่อนะคะเพื่อไปจีบคุณหญิงโอลิเวียให้กับออซิโนซึ่งก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเซซาริโอเนี่ยก็มีความเฉลียวฉลาดในตัวเองนะคะแต่ไวโอล่าเนี่ยก็ตกหลุมรักออซิโนซะเองนะคะและเมื่อไปถึงบ้านของคุณหญิงโอลิเวียเนี่ยเป็นครั้งแรกเมื่อคุณหญิงได้เจอไวโอล่าในคราบของเซซาริโอนะคะเมื่อเห็นผู้ชายหล่อนะคะนางก็ตกหลุมรักแล้วก็ลืมความเศร้าโศกไปเสร็จสิ้นนะคะที่บอกว่าจะไว้ทุกถึง7 ปีเนี่ยก็ลืมไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนจากการเศร้าโศกจากการที่พี่ชายเสียใจเนี่ยมาเศร้าโศกที่เซซาริโอเนี่ยไม่รักตัวเองแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะเซบาสเตียนพี่ชายของไวโอล่าที่ไวโอล่าเข้าใจว่าได้ตายไปแล้วนะคะก็รอดจากเรืออับปางนะคะมาถึงอิลิเรียและได้พบกับโอลิเวียนะคะซึ่งโอลิเวียเนี่ยเข้าใจว่าเซบาสเตียนเนี่ยคือเซซาริโอนะคะก็ได้ขอให้เซบาสเตียนแต่งงานด้วยนะคะเพราะเข้าใจว่าเซบาสเตียนคือเซซาริโอส่วนเซบาสเตียนเนี่ยก็หลงรักในความงามของโอลิเวียนะคะจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานด้วยและหลังจากการแต่งงานของโอลิเวียและเซบาสเตียนนะคะจูออซิโนเนี่ยก็ได้มาร้องขอความรักจากโอลิเวียพร้อมกับเซซาริโอนะคะแต่โอลิเวียเองก็เข้าใจคิดว่าเซซาริโอเนี่ยคือเซบาสเตียนที่นางเพิ่งแต่งงานด้วยนะคะทำให้โอซิโนนี่โกรธมากนะคะแต่เมื่อเซบาสเตียนปรากฏตัวขึ้นนะคะทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วก็รู้ว่า2 คนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะคะความจริงจึงเปิดเผยนะคะแล้วโอซิโนก็สารภาพรักกับไวโอล่านะคะแล้วสองคือว่าแฮปปี้เอนดิ้งแต่ที่จริงเนี่ยเราฟังดูจากเมนพล็อตนะคะมันอาจจะไม่มีอะไรที่ฟังดูเป็นเฟสติวิตี้เลยนะคะอารมณ์ที่แบบว่ามีอารมณ์ขับขันหรือว่าอะไรมันจะมีแต่เรื่องเมลันโคลีหรือแบบการไว้ทุกข์การอมทุกข์ของความรักมากกว่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของเมนพล็อตเนี่ยก็มีแบบแผนที่คล้ายคลึงกับการเฉลิมฉลองอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือประเด็นของ excess นะคะก็คือการมีอารมณ์อะไรบางอย่างจนเกินพอดีนะคะในกรณีนี้ในกรณีของออซิโนหรือโอลิเวียก็คือความเศร้าโศกเสียใจจนเกินพอดีนั่นเองนะคะ
ซึ่งในกรณีของโอซิโนเนี่ยความเศร้าโศกต่อความรักเนี่ยนะคะที่ไม่ได้รับการตอบรับหรือ unrequited love เนี่ยนะคะมันมากซะจนมีคริติกหลายคนเรียกว่าเขาเนี่ยตกหลุมรักไอเดียของความรักนะคะตกหลุมรักความคิดของความรักหรืออยากจะมีความรักมากกว่าที่จะมีความรักกับตัวโอลิเวียจริงๆนะคะนั่นสิ่งนี้เนี่ยก็คือเป็น idea of excess หรือความเกินพอดีนะคะโดยในฉากเปิดของละครเนี่ยนะคะออซิโนเนี่ยได้สั่งให้นักดนตรีของเขาเล่นเพลงให้ฟังนะคะโดยเปรียบเทียบเพลงเป็นอาหารของความรักที่ทานถึงเกินพอดีเพื่อให้แอปเปิลไทหรือความอยากของเขาเนี่ยนะคะได้ดื่มด่ำจนเกินพอจนหายอยากนะคะในช่วงต้นเนี่ยออซิโนพูดว่านี่คือในช่วงต้นของเพลงนะคะ If music be the food of love, play on. Give me excess of it with substitute. The appetite is sickened and so down. That strain again. It hadn't died before. Oh, it came o'er my ear, that sweet sound. That breathes like an abandoned violence. Stealing and giving order. Enough, no more. เปลี่ยนใจเร็วมากนะคะเมื่อกี้ขอให้เล่นเพลงนะคะพูดไปสักพักบอกว่า enough no more พอแล้วนะคะไม่ต้องเล่นแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องการแสดงความเสียใจเกินความพอดีนะคะที่ถ้ามองดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกลไกแบบนึงนะคะที่ออซิโนเนี่ยใช้จัดการกับไอเดียของการอยากมีความรักของตัวเองนะคะโดยการที่มีโอลิเวียเนี่ยเป็น object of love นะคะและเมื่อผู้ชมเห็นการแสดงอย่างเกินพอดีของออซิโนเนี่ยก็อาจจะได้เข้าใจถึงไอเดียทีนี้ในกรณีของโอลิเวียก็มีเช่นกันนะคะการที่โอลิเวียบอกว่าจะไว้ทุกข์ให้พี่ชาย7 ปีนะคะมันก็เป็นการปลดปล่อยความเศร้าโศกเสียใจจนเกินพอดีเช่นกันแบบหนึ่งนะคะซึ่งทำให้ผู้ชมได้เข้าใจว่าโอลิเวียเองเนี่ยเธอก็ไม่ต่างดูออซิโนนะคะที่พยายามไว้ทุกข์เพื่อที่จะไว้ทุกข์ไม่ได้ไว้ทุกข์เพื่อให้กับความเศร้าเสียใจนะคะซึ่งเพราะว่า7 ปีนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเกินกว่าเวลาที่คนคนหนึ่งจะไว้ทุกข์ให้ใครได้นะคะหรือเกินกว่าเวลาที่คนคนหนึ่งจะเสียใจทนกับความทุกข์ทรมานเสียใจได้มากขนาดนั้นจริงๆแล้วแพทเทิร์นเหล่านี้เนี่ยนะคะที่มันเป็นเรื่อง excess ทั้งหลายนะคะเกิดขึ้นในแทบจะทุกฉากของเว็บไซต์นะคะแต่สิ่งที่แสดงออกถึงความเป็น festivity มากกว่าในเว็บไซต์เนี่ยนะคะก็คือในส่วนของความมีซับพลอตนะคะในซับพลอตเนี่ยก็มีเรื่องราวการเฉลิมฉลองของจนเกินพอดีนะคะของเซอร์โทบี้นะคะซึ่งก็เป็นญาติพี่เมาของโอลิเวียนะคะกับเพื่อนในโปรดักชันคนนี้คือเซอร์โทบี้นะคะกับเพื่อนที่ชื่อว่าเซอร์แอนดรูนะคะแล้วก็เฟสตี้ที่เป็นตัวละครตลกโง่นะคะแต่อันนี้เป็นมัลโบริโอที่จะใส่ถุงน่องสีเหลืองนะคะทีนี้เนี่ยนอกจากการเฉลิมฉลองที่เกินพอดีแล้วนะคะเซอร์โทบี้เซอร์แอนดรูนะคะแล้วก็เฟสตี้เนี่ยยังถูกเหยียดหยามจากมัลโบริโอด้วยนะคะเพราะว่ามัลโบริโอเนี่ยเป็นเพียริทันแล้วเป็นคนที่เคร่งครัดจนเกินพอดีแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับความสนุกสนานใดๆทั้งสิ้นนะคะจึงมันจะเป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้มากๆนะคะในกรณีของมัลโบริโอเนี่ยก็เลยนำไปสู่การวางแผนแก้แค้นมัลโบริโอที่มีมาเรียต้นข้อของโอลิเวียเป็นคนวางแผนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากจะกล่าวว่าเอามีซับซ้อนของเรื่องเนี่ยนะคะมีฟูมากกว่า1 คนก็อาจจะไม่ผิดนะคะ
โดย 12 Night เนี่ยมีเฟสเต้เป็นตัวละครตลกอาชีพนะคะการเล่นตลกเนี่ยเป็นอาชีพของเขาเป็นสิ่งที่เขาหาเลี้ยงชีพหาเงินแล้วก็อาจจะเป็นการเล่นสนุกชั่วคราวในบางครั้งด้วยนะคะโดยอาชีพของเขาเนี่ยมีหน้าที่การสร้างความบันเทิงด้วยถ้อยคำซึ่งบางครั้งเนี่ยก็สามารถทำอะไรรุนแรงแล้วก็ทำร้ายผู้ฟังได้แต่มันจะไม่มีการลงโทษใดๆเกิดขึ้นนะคะอีกคนนึงก็อาจจะเป็นเซอร์โทบี้ซึ่งเป็นชนชั้นสูงที่ชอบทำตัวเป็นตลกโง่ซึ่งจริงๆเซอร์โทบี้นี่ไม่ได้โง่นะคะแล้วก็ชอบในความสนุกสนานนะคะที่ได้ทำตัวเป็นเรากับคนโง่เช่นนี้นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะก็คือเซอร์แอนดรูนะคะที่ขออนุญาตเรียกว่าชนชั้นสูงที่โง่ตั้งแต่เกิดนะคะเซอร์แอนดรูนี่โง่จนหน้าขันจริงๆนะคะถูกเซอร์โทบี้เนี่ยออเดอร์อารานะคะแล้วก็บอกให้ไปทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานะคะจนสุดท้ายเนี่ยบอกให้ไปดวลดาบกับเซซาริโอซึ่งก็พี่ขาดทั้งคู่นะคะซึ่งเซซาริโอนี่เป็นผู้หญิงปลอมตัวมาใช่ไหมคะก็ไม่สามารถที่จะดวลดาบกันได้นะคะทีนี้เนี่ยตัวตลกน้อยอีกคนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นมาโวริโอนะคะซึ่งจริงๆแล้วมาโวริโอเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในออเดอร์ของสังคมระบบระเบียบของสังคมมากนะคะแต่ว่าถูกแกล้งจนโง่จนหน้าขันเลยทีเดียวดูจากรูปนี้นะคะคนซีเรียสดีๆที่ไหนนะคะจะมาใส่แบบถุงน่องสีเหลืองนะคะแล้วก็เดินไปเดินมานะคะทีนี้เนี่ยมาโวริโอเนี่ยถูกหลอกให้กลายเป็นคนโง่เพราะอะไรส่วนหนึ่งก็คือเพราะความหลงไหลในความดีหรือความเหนือกว่าของตนเองนะคะแล้วตัวละครเหล่านี้เนี่ยที่เรียกว่าฟูลเพราะว่าตัวละครเหล่านี้ต่างมีหน้าที่นะคะในการให้เสียงหัวเราะแก่ผู้ชมทั้งนั้นนะคะโดยแสดงความโง่แบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะและในตอนท้ายเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเฟสเต้ในฐานะที่เป็นตัวตลกที่สามารถก้าวข้ามชนชั้นด้วยการใช้ภาษานะคะและล้มล้างระเบียบแบบแผนได้ทุกเวลานั้นสามารถก้าวข้ามสถานะของตัวเองได้จริงหรือไม่นะคะและเพราะอะไรนะคะทีนี้เนี่ยเราเริ่มมาทำความรู้จักตัวละครเฟสเต้กันก่อนนะคะเฟสเต้เนี่ยเป็นตลกที่อยู่ในบ้านของโอลิเวียนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นธรรมเนียมนะคะที่บ้านชนชั้นสูงเนี่ยมันจะมีการจ้างตัวตลกเอาไว้ให้สร้างความบันเทิงแก่คนในบ้านนะคะโดยตัวละครตลกโง่เนี่ยมันจะปรากฏในบทละครของเชคสเปียร์ในฐานะตัวละครที่มีไลเซนส์หรือตัวละครที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ภาษาพูดจาจับจ้วงใครก็ได้นะคะตราบใดที่สามารถสร้างความบันเทิงแล้วก็อารมณ์ขันให้แก่ผู้คนได้โดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นช่วงเทศกาลตัวละครเท่านั้นนะคะซึ่งความสามารถหรือการได้รับอนุญาตแบบนี้เองของฟูในตัวละครเนี่ยนะคะก็เป็นแบบแผนที่ขนานไปกับแบบแผนของการเฉลิมฉลองของตัวบทละครนะคะโดยตัวละครเฟสเต้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าสามารถซับเวิร์ดหรือพูดจาหักหลังตัวละครที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่าตัวเองได้นะคะเช่นถ้าใครพอสนใจเชคสเปียร์อยู่บ้างเนี่ยหรือสนใจตัวละครตลกโง่ในเชคสเปียร์อยู่บ้างเนี่ยอาจจะเคยเซิร์ชเจอคำว่า better a witty fool than a foolish wit นะคะซึ่งอาจารย์รัฐมาแปลผมท่านได้แปลว่าคนโง่ที่หัวไวก็ยังดีกว่าคนหัวไวที่โง่นะคะมันแปลว่าอะไรนะคะแล้วมันเกิดขึ้นตอนไหนนะคะในตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นประโยคที่เฟสตี้เนี่ยกำลังพูดกับโอลิเวียนายหญิงของตัวเองนะคะแล้วกำลังจะบอกว่าโอลิเวียเนี่ยโง่เขาที่คิดว่าจะไว้ทุกข์ให้พี่ชายของเธอเองถึง7 ปีแล้วไม่แต่งงานนะคะเพราะจนกว่าจะครบ7 ปีที่เธอพยายามจะไว้ทุกข์เนี่ยนะคะความงามของเธอก็คงร่วงโรยลงไปทั้งหมดนะคะนอกจากนี้เนี่ยเฟสตี้ยังเล่นลิ้นกับคำศัพท์ของโอลิเวียนะคะที่บอกให้เขาเจ้าโง่ซึ่งก็เบิกเฟสเต้ออกไปนะคะแต่เฟสเต้กลับบอกโอลิเวียว่าโอลิเวียต่างหากที่ต้องออกไปนะคะเพราะโอลิเวียนั้นโง่เขานะที่จะไว้ทุกข์โศกเศร้าให้กับพี่ชายนานถึง7 ปีทั้งที่เธอเชื่อว่าเขาตายแล้วได้ไปขึ้นสวรรค์นะคะเพราะหากพี่ชายของนางอยู่บนสวรรค์จริงก็ไม่มีอะไรน่าเศร้าซึ่งจากคำพูดเหล่านี้เนี่ยฟูมักจะแสดงให้เห็นว่ามีสติปัญญาและคงกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะโดยการใช้ภาษานี่แหละนะคะเพราะว่าที่ตัวละครตลกโง่พูดออกมานั้นเนี่ยบางครั้งหรือหลายๆครั้งเนี่ยมันมักจะฟังดูมีเหตุผลกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดมากนะคะเดี๋ยวลองมาดู
นจะต้องเล่าเลย Those wits think they have me on way of good folk. I, like me, I trust my wife man. But what says that? Better a good fool than a foolish wit. God bless the ladies. Take the fool away. Take away the lady. Don't do your drive-through. I'll no more of you. Besides, don't be sorry. Two faults. The London drinks and would cancel the men for people drive their drink. Then it's do not drive. If the dishonest man meant himself to be men, he is no longer dishonest. If he cannot, then the butcher. And if anything that's mended is the patch. Virtue and transgression is but patch is sin. And sin and event is but patch. Because this simple syllogism observed itself, it will not remedy. As there is no true couple but calamity, so it is flat. The lady lad pulls away the take her away. Sir, I bade them take away you. This prison in the eyes of the grey lady. The palace is not fractured upon our and the man says I can afford to in my trade. Come on, give me leave to prove you. Can you do it? I was gratified for it, Madonna, with my mouse on her to answer it. Well, sir, if you want other items, I will buy your food. But Madonna, why was that? A fool for my brother's death. I think his soul is in hell, Madonna. I know his soul is in heaven, fool. Take away the fool, gentlemen. โอเคนะคะ แล้วก็อย่างที่เราได้เห็นนะคะเฟสเซ่ก็พยายามที่จะเห็นได้ว่าเฟสเซ่พยายามใช้เหตุผลมาหักล้างความโศกเศร้าของไอเหตุผลที่จะมอนหรือเหตุผลที่จะไว้ทุกข์ของโอลิเวียนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้สร้างความกดดันให้คนดูด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นความย้อนแย้งที่ตัวตลกโง่อย่างเฟสเซ่เนี่ยคือคนโง่ที่พาคนฉลาดพยายามจะพาคนฉลาดเนี่ยโอลิเวียนะคะหลุดจากความเขากลับสู่ความมีเหตุผลได้นะคะและสิ่งที่โอลิเวียทำเนี่ยมันเกินไปนะคะซึ่งก็คือการกลับกาลบาดแบบหนึ่งในโลกการละครเชคสเปียร์เองนะคะและในตอนเดียวนี้กันเองนะคะเราก็จะได้เห็นอีกแพทเทิร์นหนึ่งหลังจากที่โอลิเวียเนี่ยเถียงกับเฟสเต้ไม่ชนะนะคะเราก็ได้ให้ถามความเห็นของมาโบริโอนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยกลับเป็นเฟสเต้เองที่ถูกเหยียดหยามจากมาโบริโอว่าเขาแปลกใจนะที่โอลิเวียยังมีอารมณ์ขันกับมุกตลกของเฟสเต้ได้ What think you of this fool, Malvolio? Doth he not mend? Yes, and shall do till the pangs of death shake him. The infirmity that pays the wise, never make a better fool. Well, God sent you, sir, a speedy infirmity, better increasing your folly. So Toby will be sworn that I am no fox, but he will not pass his word for 2 pence if you were no fool. How sayest that now? I marvel that your ladyship takes delight in such a barren rush. I saw him put down the other day with an ordinary fool that has more brains than a stone. Look you now, he's out of his guard already. Unless you laugh, the wind is still keen to do. He is gag. ค่ะแล้วก็ค่ะเราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ทีนี้นอกจากครูอาชีพแล้วนะคะครูโดยกำเนิดนะคะยูเซอร์แอนดรูนะคะแล้วก็ตัวตลกรักสนุกในคือโทบี้เนี่ยก็โดนเหยียดหยามจากมาโวริโอเช่นกันนะคะโดยในคืนที่เซอร์โทบี้และเซอร์แอนดรูเนี่ยมาโวยวายอยู่กลางบ้านนะคะมาโวริโอก็เป็นคนที่เข้ามาตำหนิติเตียนให้เซอร์แอนดรูคับแค้นใจนะคะซึ่งก็เปิดโอกาสให้มาเรียเนี่ยได้วางแผนแกล้งมาโวริโอโดยเรียนแบบในมือโอลิเวียนะคะแล้วก็ส่งจดหมายไปบอกกันในว่าเธอรักมาโวริโอและบอกให้มาโวริโอในใส่ถุงน่องสีเหลืองคาดสายมาหานะคะซึ่งเป็นสีที่โอลิเวียเกลียดนะคะเมื่อมาโวริโอทำตามจดหมายจริงๆเนี่ยก็บอกว่ามาโวริโอเนี่ยกลายเป็นบ้านะคะแล้วก็จับเขาไปขัง
ถ้าเราดูจากลักษณะของคนแล้วน่าจะเป็นโดเฟสเต้นะคะแต่ว่าคนที่วางแผนผลกลับเป็นมาเรียนะคะโดยที่เฟสเต้เนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมหรือแม้กระทั่งปรากฏตัวในฉากที่มีการวางแผนเหล่านี้เลยนะคะโดยเชคสเปียร์เนี่ยกลับนำตัวละครเฟเบียนนะคะซึ่งน่าจะเป็นชนชั้นเดียวกับเซอร์แอนดรูมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในฉากวางแผนเหล่านี้นะคะแล้วฝ่ายเฟสเต้เนี่ยก็ถูกใช้ให้ปลอมตัวเป็นนักบวชชื่อเซอร์โทพาสมาไล่วิญญาณร้ายออกจากมาโมนิโอแทนนะคะจริงๆเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการแก้แค้นของตัวเฟสเต้เองด้วยนะคะซึ่งในสัพพอส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยในลักษณะของเฟสซิบิตี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยความแค้นนะคะหรือการถูกกดทับทางสังคมของเฟสเต้เองซึ่งดูในคราวแรกอาจจะเหมือนเป็นการล้มล้างระเบียบแบบแผนได้หรือระดับชั้นในสังคมได้แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเฟสเต้เนี่ยกลับเป็นตัวละครที่ถูกชนชั้นสูงอย่างเซอร์โทบี้เนี่ยหลอกใช้เพื่อกำจัดเสี้ยนหนามความสำราญอย่างมาโมริโอนะคะซึ่งก็ถือเป็นการคืนออเดอร์ทางชนชั้นแล้วก็เป็นการลงโทษชนชั้นที่ต่ำกว่าอย่างมาโมริโอที่ข้ามชนชั้นไปตำหนิชนชั้นสูงอย่างเซอร์โทบี้อีกทั้งที่ถูกมาเรียเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการยกระดับชนชั้นของตัวเองให้ได้แต่งงานกับเซอร์โทบี้โดยที่เฟสเต้เองเนี่ยก็ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆที่เป็นรูปธรรมเลยนะคะนอกจากความสะใจแบบเดิมๆที่ตลกโง่อย่างเฟสเต้นี่ก็ได้รับแล้วก็ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะทีนี้เพราะฉะนั้นบทบาทของครูใน12 Night เนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่สามารถข้ามผ่านชนชั้นหรือล้มล้างอะไรได้จริงนะคะเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าทำเพื่อไปสร้างความบันเทิงเพียงชั่วคราวเท่านั้นเปรียบได้กับการเฉลิมฉลอง12 Night ที่ชนชั้นล่างเนี่ยมีสิทธิ์ได้แค่สวมบทบาทสูงส่งขึ้นเพียงชั่ววันนะคะแล้วเมื่อวันใหม่มาถึงเนี่ยก็ต้องคลานกลับไปที่ตัวเองอยู่ที่เดิมค่ะขอบคุณมากค่ะ So next we'll move to Richard III with อาจารย์คาร์รอนแมคลา Let's begin with the new play, the next play, Richard III, with Ajahn Cameron McLaughlin. So, what I want to do here in this remarks today is to use Richard III's play we'll be seeing a bit of later as a way of exploring how Shakespeare's texts embody and require a kind of theatricality that exceeds the text through the inscription of performance and meta-performative elements absolutely everywhere. This requires us to envision Shakespeare's text as engaging continually with the notion of performance as one of their fundamental principles. This means that in a Shakespeare play, we are constantly confronted with opportunities